แซลมอนตอนใหญ่ๆเลยค่ะห่อกับสาหร่ายครับพี่น้องไปเลยกุ้ง2 ตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอเอพาแซ่บชื่อแนวค่ะมื้อนี้โอเอพามาลงทะเลค่ะ มื้อนี้กินอาหารทะเลค่ะพี่น้องอาหารทะเลดองเนาะค่ะแซ่บกับโอเอเลยค่ะอุ้ยแซลมอนตอนใหญ่ๆเลยค่ะเอาห่อนเนี่ยห่อกับสาหร่ายค่ะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เลยกุ้ง2 ตัวเลยค่ะแซ่บกระเทียมหยกหอยเป๋าหื้อครับพี่น้องก็มีน้ำจิ้มน้ำปลาร้าเลยตัวนี้เมือกค่ะกรุบกรุบแมงกะพรุนแซลมอนดองซีอิ๊วตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บๆโว้ยเด้อค่ะสดน้ำกันค่ะแซ่บมื้อนี้คิดอยากค่ะพี่น้องกันบอกได้คำเดียวค่ะพี่น้องแซ่บเปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่น้องเอาอาหารทะเลมากินอยู่ไฮอยู่นะครับลองเบิ่งค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องเบิ่งเดียวค่ะ ตอนแซลมอนตอนใหญ่ๆเลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลย
แบบแบบคิดอยากกินนะคะพี่น้องเห็นช่องอื่นเพิ่นกินเป็นแซ่บๆแล้วนี่มากหอยแห้งค่ะหัวแมงกะพรุนห่อสาหร่ายเลยจ้าพูดแต่ว่าพี่น้องอู้กินผู้เดียวบ่เบิดดอกค่ะนี่แซ่บคักแซ่บแน่เด้อค่ะนี่นักสมอนเนี่ยโอ้ยก็กินได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะทะเลดองเนาะขอบคุณค่ะ